สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่น้ำตกลานรักนะครับจังหวัดนครนายกนะครับเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งขณะนี้นะครับน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าอาจจะเลยช่วงหน้าฝนไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ถือว่ายังมีน้ำนะครับนี่ครับนี่คือน้ำตกลานรักจังหวัดนครนายกนะครับเป็นน้ำตกเล็กๆซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักไม่คุ้นชื่อนะครับคุณผู้ชมขนาดส่วนตัวผมเองเลยผมยังไม่คุ้นชื่อนะครับคุณผู้ชมแต่บังเอิญว่าขับรถผ่านมาแล้วเห็นมีป้ายว่าน้ำตกลานรักก็เลยเลี้ยวรถเข้ามาชมนะครับรถขับมาถึงตัวน้ำตกได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่ถ้าเป็นหน้าฝนน้ำหลากเนี่ยคาดว่าน้ำจะไหลแรงแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับเป็นชั้นๆขึ้นไปข้างบนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับนี่คือน้ำตกลานรักนะครับจังหวัดนครนายกนะครับคุณผู้ชมอยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองนครนายกนะครับนี่ครับน้ำก็ไหลลงมาจากเขาใหญ่นะครับซึ่งก็สวยงามทีเดียวนะครับนี่ครับนี่คือน้ำตกลานรักนะครับคุณผู้ชมครับอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นแอ่งน้ำตกขนาดเล็กนะครับคุณผู้ชมน้ำตกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับน้ำตกขนาดเล็กๆนะครับคุณผู้ชมพื้นที่โดยรอบๆก็ร่มรื่นนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือน้ำตกลานรักนะครับจังหวัดนครนายกนะครับขับรถมาจากทางตรงโน้นรถก็จะวิ่งมาจนถึงตัวน้ำตกเลยนะครับแล้วก็จอดรถไว้ตรงโน้นนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับบริเวณโดยรอบๆก็ร่มรื่นนะครับนี่ครับนี่คือน้ำตกลานรักจังหวัดนครนายกนะครับคุณผู้ชมครับถ้าท่านใดยังไม่เคยมาก็ลองมาชมได้นะครับเงียบสงบนะครับนักท่องเที่ยวไม่พลุกพล่านนะครับที่นี่ถ้าเราไปน้ำตกหลักๆอย่างเช่นน้ำตกนางรองน้ำตกสาลิกาเนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะครับคุณผู้ชมแต่ที่นี่ดูครับนักท่องเที่ยวแทบจะไม่มีเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือน้ำตกลานรักจังหวัดนครนายกนะครับคุณผู้ชมครับ